สวัสดีครับนี่คือรายการ All Cut Story เรื่องเล่าเขย่าวขวัญซีซั่น2อย่าลืมนะครับถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามแต่สิ่งสำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแต่ถ้าเกิดใจคุณไม่กล้าพอโปรดอย่ารับฟังคนเดียววันนี้ All Cut Story ซีซั่น2นะครับขอนำเสนอเป็น EP ที่91หลอนสัตว์อื่นปรุงแต่งจิตใจให้เป็นบ้าไม่ได้แต่มนุษย์ปรุงจิตใจจนกระทั่งกลายเป็นบ้าไปแล้วก็มีเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างจะเครียดสักหน่อยนะครับเพราะว่ามันมาจากตัวของผมเองซึ่งอาจจะพูดได้เลยว่าผมทำตัวของผมเองเรื่องนี้มันเริ่มตรงที่ว่าเคมีในร่างกายมันออกจะล้วนๆอาจจะมาจากเรื่องงานก็เป็นได้เพราะมันเกิดหลังจากที่ต้องทำงานใหญ่ในระดับประเทศเลยและต้องวิ่งรอกอยู่อย่างนั้น2 เดือนเต็มๆเฉพาะในโครงการนี้นะครับแทบจะไม่ได้กินได้นอนกันเลยมันเหนื่อยมากๆแล้วอยู่ๆมันก็หมดความรู้สึกที่ต้องการทำทุกอย่างหรือที่สมัยนี้ก็มักจะเรียกกันว่าหมดแพชชั่นหมดเอาดื้อๆเลยคือหมดงานก็หมดแพชชั่นถึงขนาดที่ว่าอยากจะลาออกแล้วก็หนีทุกสิ่งทุกอย่างไปอยู่ป่าดีกว่าถ้าเป็นสมัยนี้นะก็คงต้องบอกว่าผมกลายเป็นโรคซึมเศร้าแล้วแน่ๆแต่ว่าตอนนั้นมันเครียดแต่ก็ไม่รู้ว่ามันเครียดเรื่องอะไรไม่อยากคุยกับใครเลยแล้วสิ่งเดิมๆมันก็กลับมาคืนนั้นผมจบงานสุดท้ายที่ต่างจังหวัดแถวๆนครสวรรค์นะครับพอจบงานช่วงหัวค่ำทีมงานก็ลื้อของกลับกันเลยว่าจะเสร็จก็น่าจะเที่ยงคืนกว่าๆแล้วล่ะพี่นัทคงเห็นผมมีอาการแปลกๆนะครับก็เลยไม่รับงานขนของกลับแต่จะรอผมเพื่อพากลับบ้านไปด้วยและผมก็คิดว่าน่าจะพาไปหาอาจารย์แน่ๆเราออกเดินทางกลับกันเลยหลังจากที่รถขนของขับออกไปจากที่จัดงานนะครับผมนั้นก็หลับตั้งแต่ยังไม่ได้ออกจากตัวอำเภอเลยซ้ำไปเพราะว่ามันเหนื่อยแต่ว่ามันเหมือนหลับไม่ลึกคุณเคยไหมที่หลับตาแต่มันไม่หลับสนิทคือมันหลับเหมือนไม่หลับผมก็เลยตัดสินใจว่าไม่หลับดีกว่าพี่นัทเห็นผมไม่หลับก็เลยพาผมไปหาข้าวกินดีกว่าเป็นของเด็ดประจำเมืองนครสวรรค์กันเลยเป็นครั้งแรกที่ผมได้รู้จักแกงนอกหม้อคือไปกินอะไรอร่อยเผื่อว่าอะไรมันจะดีขึ้นแต่ผมบอกเลยว่าผมไม่กินมันไม่หิวทั้งที่ทั้งวันผมกินข้าวกล่องเพียงแค่กล่องเดียวที่ทีมงานเอามาให้แล้วผมก็กินไม่หมดด้วยน้ำยิ่งไม่ได้แตะเลยตอนนั้นมันกินไม่ลงจริงๆหลังจากนั้นเราก็ออกเดินทางกันต่อผมยอมรับว่าผมเหนื่อยและก็เพลียมากๆนั่งรถไปแต่มันไม่หลับคือมองข้างทางไปเรื่อยๆแล้วผมก็เริ่มสังเกตเห็นอะไรบางอย่างคือว่าผมเห็นที่ศาลารอรถโดยสารต่างจังหวัดที่มันอยู่ข้างทางนั่นแหละเห็นหญิงคนหนึ่งซึ่งผมแน่ใจว่าไม่ใช่คนแน่ๆเพราะสภาพเธอนั้นเป็นศพที่มีผิวสีม่วงคล้ำและก็เหี่ยวย่นไปทั้งตัวผมเผ้าลุงลังแล้วก็มีเลือดสดอาบไปทางล่างเธอยืนอยู่นิ่งๆกลางศาลานั้นผมเห็นแต่ผมก็ไม่สนใจอะไรนะครับพอรถวิ่งผ่านไปตามทางถึงศาลาถัดไปก็เห็นเธออีกครั้งและเธอก็ยังคงยืนอยู่ที่เดิมนิ่งๆแบบนั้นผ่านไปอีกก็เห็นเหมือนเดิมอีกแล้วก็เห็นเธอยืนนิ่งๆแบบเดิมคือมันผ่านไปหลายศาลาเยอะมากหลายกิโลก็ยังเห็นเหมือนเดิมผมไม่รู้ว่าวิ่งผ่านมากี่ศาลาแล้วก็ไกลเท่าไหร่แล้วเราอยู่ที่ไหนกันแล้วและพี่นัทก็เบรกล้อตายเพราะว่ามีอะไรบางอย่างมันขวางหน้ารถเบรกซะหน้าผมขมำไปข้างหน้าบอกเลยว่าผมโกรธนะและผมก็โมโหมากๆตอนที่เงยหน้าขึ้นมาไฟหน้ารถมันส่องสว่างไปที่ยายคนหนึ่งมายืนขวางหน้ารถไม่ต้องถามถึงพี่นัทเลยช็อกแบบมองตาค้างขยับตัวไม่ได้ด้วยความโมโหแบบขาดสติของผมผมรีบหยิบน้ำมนต์ของอาจารย์ที่ผมพกติดตัวไว้ตลอดเวลาจากเป้ข้างหลังผมนั่นแหละแล้วก็ลงจากรถเดินตรงไปที่ยายคนนั้นซึ่งสภาพยายคนนั้นคือเป็นยายแก่ๆผิวหนังดำสนิทใส่เสื้อคอกระเช้านุ่งโจงกระเบนผมตัดสั้นเท่าติ่งหูแต่มันขาวโพลนไปทั้งตัวดวงตาขาวล้วนมันไม่มีตาดำแต่ว่าผมไม่สนใจอะไรแล้วคือเปิดฝาขวดแล้วสาดน้ำมนต์ไปโดนผีคุณยายคนนั้นแบบเต็มๆคือสาดไปแล้วก็สาดอีกสาดจนหมดขวดเอาอย่างนั้นดีกว่าแล้วผมก็ได้สติจากสิ่งที่ผมเห็นอยู่ตรงหน้าคือน้ำมนต์ที่ผมสาดไปแล้วให้นึกดีๆว่ามันเหมือนสภาพของน้ำกรดคือมันค่อยๆละลายแล้วก็กัดก่อนร่างของผียายคนนั้นให้มันค่อยๆละลายตั้งแต่หัวตรงที่ใบหน้าลงไปเรื่อยๆผียายตัวนั้นร้องด้วยความ
เจ็บปวดทรมานมันเป็นความรู้สึกที่เจ็บปวดอย่างแสนสาหัสในขณะที่ค่อยๆละลายไปจนร่างของผียายคนนั้นกลายเป็นก้อนเลือดสีคล้ำๆเหนียวมันเหนียวเย็นย่นยังไม่รู้แต่เสียงร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดนั้นยังคงดังอยู่จนร่างทั้งหมดของผียายคนนั้นกลายเป็นกองเลือดสีคล้ำๆเหนียวอยู่ที่พื้นถนนตรงหน้ารถของพี่นัทก็เลยได้สติลงมาจากรถแล้วรีบลากผมขึ้นรถจากนั้นก็ออกตัวเลยแล้วมันก็จริงที่พี่นัทเอาผมมาส่งที่บ้านอาจารย์เรามาถึงบ้านอาจารย์ก็6 โมงเช้าแล้วนะอาจารย์ตื่นมาเปิดประตูบ้านให้ผมเองเลยนะซึ่งผมไม่ได้พูดอะไรกับอาจารย์สักคำเลยแต่พอเข้ามานั่งในบ้านแล้วอาจารย์กลับพูดขึ้นว่านี่มันอาการหนักกว่าที่คิดไว้นะเนี่ยแล้วอาจารย์ก็ร่ายพระเวทจากนั้นก็ใช้นิ้วโป้งแตะที่หน้าผากผมแล้วก็เป่าพระเวทลงไปพร้อมๆกับกดนิ้วโป้งแล้วก็ลากขึ้นไปกลางกระหม่อมผมรู้สึกในวินาทีนั้นเลยว่าผมกลับมาเป็นตัวของตัวเองอีกครั้งแต่ก็ยังคงเหนื่อยและก็เพลียเหมือนเดิมเท่านั้นเองและอาจารย์ก็บอกให้ผมนอนที่นี่ไม่รู้สิตอนนั้นผมก็บอกอาจารย์ไปว่าผมอยากกลับไปนอนที่บ้านผมหมายถึงบ้านนั้นคือบ้านพ่อกับแม่ผมนะถึงว่าทั้งคู่จะไม่อยู่บ้านแต่ผมก็อยากกลับไปนอนห้องนอนเดิมๆที่นอนเดิมๆมาตั้งแต่เด็กเลยพี่นัทก็เลยมาส่งผมที่บ้านผมบอกได้อย่างเดียวว่าพอเข้าไปถึงเตียงภาพมันตัดไปเลยผมหลับแบบชัตดาวน์เครื่องคอมพิวเตอร์กันเลยนะครับหลับไปนานมากๆเกือบจะ2 วันเต็มที่ผมขาดการติดต่อพอผมตื่นขึ้นมากลางดึกตื่นพร้อมกับความหิวที่มันหิวมากๆหิวแบบแสบท้องเลยก็ว่าได้ผมดูที่โทรศัพท์มือถือของผมแบตมันหมดพอชาร์จเครื่องติดเท่านั้นแหละข้อความแบบจากการที่ผมไม่ได้รับสายหรือว่าติดต่อไม่ได้มากันเพียบเลยและเป็นข้อความจากทุกคนที่เป็นห่วงในวินาทีนั้นและในวินาทีนั้นมันก็มีภาพของการเสียชีวิตทยอยเข้ามาแบบว่าจุดอะไรไม่ได้เลยมีทั้งภาพนิ่งภาพขาวดำภาพเคลื่อนไหวสั้นบ้างยาวบ้างที่มานั้นถ้าเป็นเรื่องราวสั้นๆแต่ว่ามันวนซ้ำๆอยู่อย่างนั้นแล้วมันเริ่มต้นด้วยภาพของศพที่นอนตายกันตามจุดต่างๆของบ้านศพแรกเป็นหญิงซึ่งผมคิดว่านั่นคือแม่ของครอบครัวนี้เธอเป็นหญิงวัยทำงานสภาพเธอโดนยิง2 จุดกลางหลัง1 นัดบริเวณท้ายทอยอีก1 นัดภาพต่อมาน่าจะเป็นศพของลูกสาวคนโตน่าจะเรียนอยู่ชั้นมัธยมแล้วนะผมดูจากชุดโดนยิงที่ลำตัว1 นัดในห้องนอนของเธอจากนั้นเป็นภาพเด็กผู้ชายวัยกำลังน่ารักเลยน่าจะอยู่ประถมที่ห้องนอนของเด็กเช่นกันโดนยิงที่หัวจากขมับขวาทะลุขมับซ้ายกระโหลกด้านซ้ายเปิดออกให้เห็นมันสมองที่มันแตกกระจายจากแรงกระสุนที่มันพุ่งทะลุออกมาเศษสมองกระจายอยู่ข้างๆล่างที่ไร้วิญญาณและสุดท้ายเป็นภาพจุดเป็นแบบซ้ำๆให้เห็นกันเกือบทุกรายละเอียดคือว่าชายคนนั้นผมคิดเองนะว่าน่าจะเป็นพ่อแน่ๆเลยผมเข้าใจนะว่าเขาคงจะหมดหนทางจริงๆแล้วล่ะเวลาคนมันเครียดจนหมดหนทางต้องทำอะไรที่มันคิดสั้นๆภาพที่เห็นคือเขานั่งคุกเข่ากับพื้นใกล้ๆศพลูกชายคนเล็กที่เขาเพิ่งฆ่าไปนั่นแหละสภาพเขาคือร้องไห้ฟูมฟายนั่งก้มหน้าพร้อมกับเอาปากกระบอกปืนยัดเข้าไปในปากตัวเองแล้วก็ร้องไห้อยู่อย่างนั้นอีกหลายภาพก่อนที่จะยิงปืนกรอกปากตัวเองภาพมันให้ผมเห็นถึงทุกเสี้ยววินาทีที่กระสุนพุ่งออกมาตรงกลางกระหม่อมเลยว่ากะโหลกนั้นมันแตกออกตรงจุดไหนทั้งเลือดทั้งเศษสมองมันค่อยๆพุ่งตามแรงของกระสุนที่พุ่งออกมาก่อนแล้วมันก็กระจายออกเป็นเศษสมองชิ้นเล็กชิ้นน้อยยังไงแล้วร่างที่ไร้วิญญาณของเขาก็ล่วงลงไปนอนกับพื้นนอนตายใกล้ๆกับลูกชายคนเล็กของเขาเองแล้วภาพมันก็เป็นสีดำๆสักพักก่อนที่ผมจะรู้สึกตัวว่าผมหลุดออกมาจากการเห็นภาพแต่มันกลับกลายเป็นว่าผมหลุดออกมาอยู่หรือหลุดเข้าไปในเหตุการณ์คือตอนนั้นผมรู้สึกตัวว่าผมอยู่ที่ลานจอดรถหน้าหอพักของโรงเรียนแห่งหนึ่งซึ่งผมก็ไม่รู้มันอยู่ที่ไหนเพียงแค่เสี้ยววินาทีที่ผมกำลังจะก้าวเท้าเดินออกไปจากจุดเดิมที่ผมยืนอยู่เพียงเท่านั้นแหละก็มีร่าง
น่าจะเป็นเด็กวัยรุ่นม.ปลายนะเป็นเด็กผู้ชายล่วงลงมาจากไหนก็ไม่รู้ตกลงมาที่พื้นลานจอดรถน่ะสภาพศพคือหักทั้งล่างแขนขาบิดเบี้ยวผิดรูปไปหมดที่หัวนั้นน่ะกระแทกกับพื้นเลือดทะลักออกมาแบบนองเต็มพื้นคือผมตกใจผมช็อกเอาดีกว่าผมช็อกจากภาพเมื่อกี้ยังไม่จบเลยมาช็อกต่อเนื่องกันแบบไม่ทันตั้งตัวเลยแต่มันไม่ได้เพียงแค่นั้นเพราะว่าผมรีบเดินให้ห่างจากศพของเด็กผู้ชายคนนั้นที่มันตกกระแทกพื้นมาแบบเลือดนองเลยแต่พอผมออกมาได้เพียงไม่กี่ก้าวเหตุการณ์เดิมก็เกิดขึ้นอีกคือเด็กชายคนนั้นก็ล่วงลงมาที่แปลกคือจุดที่มันหล่นลงมามันไม่ใช่จุดเดิมแต่มันกับการว่าศพนั้นค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ๆตัวผมแต่ที่สำคัญไอ้ศพที่มันล่วงลงมาก่อนหน้านี้มันไม่อยู่แล้วไม่รู้มันหายไปไหนสภาพพื้นตรงจุดเดิมที่ล่วงลงมามันก็เหมือนกับว่าไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นผมเลยตัดสินใจเดินก้าวต่อไปให้มันเร็วขึ้นแล้วมันก็เหมือนเดิมก็มีศพล่วงลงมาใกล้ๆกับตัวผมอีกตัวที่ศพเดิมที่ล่วงลงมาแล้วมันก็หายไปแบบไร้ร่องรอยทีนี้ผมวิ่งเลยโดยที่ไม่หันกลับไปมองดูว่าด้านหลังมันเกิดอะไรขึ้นจนผมวิ่งพรวดออกมาจากโรงเรียนแล้วก็กลับมานั่งอยู่ที่เดิมได้สติหลุดออกจากภวังค์การเห็นภาพเหงื่อแตกไปทั้งตัวได้แต่นั่งคิดว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกับผมสภาพที่ผมเห็นแบบเนี้ยมันเหมือนกับตอนที่ผมเริ่มเห็นภาพใหม่ๆเลยนะก็ตอนที่ผมเรียนจบแล้วก็เริ่มทำงานนั่นแหละครับผมได้เคยเล่าไว้แล้วในตอน EP 00เหมือนกันเลยนั่นเป็นตอนที่ผมยังไม่ได้มาเป็นศิษย์ของอาจารย์เลยนะผมนั่งอยู่ครู่เดียวก็หลุดเข้าไปในการเห็นภาพอีกแล้วคราวนี้เป็นภาพอุบัติเหตุคือภาพแรกมันมาเลยเป็นภาพของ6ล้อวิ่งเข้ามาชนท้ายรถกระบะที่มีคนงานก่อสร้างนั่งอยู่เต็มคันเลยแล้วก็อย่างเต็มแรงด้วยคนงานก่อสร้างที่นั่งกระบะหลังล่วงลงมากับพื้นโดนรถที่ตามมาจากเลนอื่นทับร่างเสียชีวิตในที่เกิดเหตุกันหมดคือภาพมันสยองตรงที่ว่าภาพนั้นมันได้เห็นเลยว่าตอนที่ล้อหน้าของรถ6ล้อนั้นมันทับที่ลำตัวของคนงานก่อสร้างนั้นเมื่อท้องแตกลำไส้ค่อยๆทะลักออกมาอย่างต่อเนื่องแบบทีละช็อตวิต่อวิกันเลยว่ามันออกมาได้ยังไงคือตอนนั้นผมบอกเลยว่าผมตั้งสติได้แล้วเพราะว่าการพบกับเหตุการณ์หลายๆอย่างที่ผมได้ประสบมาก่อนหน้านี้ทำให้เกิดอาการช็อกจนชินแต่มันก็ยังไม่หยุดเพียงเท่านั้นอยู่ๆก็มีภาพเด็กหญิงคนหนึ่งแต่งชุดนักเรียนที่มันอาจจะดูมอมแมมตามภาษาเด็กขายพวงมาลัยตามแยกต่างๆนะครับแล้วภาพต่อมาเป็นภาพของ10ล้อที่วิ่งผ่านไปพร้อมๆกับร่างของเด็กผู้หญิงคนนั้นก็หายไปคือ10ล้อพุ่งชนเด็กคนนั้นแบบเต็มหายไปเลยผมไม่ได้เห็นสภาพศพของเธอนะครับเห็นแต่เพียงว่าร่างของเด็กผู้หญิงคนนั้นโดนชนแล้วก็หายวับไปแต่เห็นอยู่อย่างนั้นมันวนซ้ำๆหลายรอบมากแล้วอยู่ๆผมก็หลุดเข้ามาอยู่ในห้อง ICU เด็กที่มีเตียงคนป่วยที่เป็นเด็กชายคนหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดที่ผมยืนเท่าไหร่นะน่าจะประมาณสัก 4-5 ก้าวก็ถึงแล้วสภาพของเด็กคนนั้นคือมีสายอะไรก็ไม่รู้ระโยงระยางทั้งสายน้ำเกลือสายเครื่องช่วยหายใจแบบเต็มไปหมดเลยเด็กชายคนนั้นน่าจะประมาณสัก 4-5 ขวบแล้วมั้งวัยกำลังน่ารักเลยแต่กลับต้องมานอนป่วยอยู่อย่างนี้พอผมมองดูที่เด็กชายคนนั้นไปเรื่อยๆผมสังเกตเห็นว่ามันมีอะไรผิดปกติแปลกๆคือมันมีแขน2 ข้างที่โผล่ออกมาจากหัวเตียงเป็นแขนสีดำสนิทที่ผิวหนังมันเหี่ยวย่นและมือทั้ง2 ข้างก็จับที่หัวของเด็กชายคนนั้นโดยที่ผมสังเกตเห็นว่ามือคู่นั้นใช้เล็บจิกเข้าไปในหัวของเด็กคนนั้นนั่นมันเลวร้ายมากๆไอ้ผีเปรตเดนนรกมันทำได้แม้กระทั่งเด็กที่ยังพูดได้เพียงคำว่าแม่กับพ่อเพียงเท่านั้นเองและพอผมจะก้าวเท้าเดินแบบเข้าไปดูใกล้ๆผมไม่สามารถจะเดินเข้าไปได้อาจารย์ได้เคยบอกผมไว้ว่าถ้าเราไม่สามารถเดินเข้าไปหรือว่าขยับตัวได้นั่นมันหมายความว่าเราได้แต่เห็นได้แต่ดูแต่ไม่สามารถทำอะไรได้ต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามกฎแห่งกรรมเพราะว่าสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นไปแล้วเราแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วเด็กชายคนนั้นนะครับก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมาพร้อมกับการหายใจที่แบบว่าแผ่วเบามันแผ่วเบามากเด็กชายคนนั้นขยับได้เพียงลูกตาที่มองสายไปมาเหมือนหาอะไรบางอย่างแล้วก็หยุดมองที่ทางด้านซ้ายซึ่งเขาเห็นหญิงคนหนึ่งที่กำลังร้องไห้มาหลายวันแล้วร้องจนแบบว่าไม่มีน้ำตาหรือว่า
น้ำตาจะเป็นสายเลือดอยู่แล้วได้แต่เฝ้าดูคนคนหนึ่งที่เธอรักมากรักตั้งแต่เห็นในวินาทีแรกรักแบบไม่มีเงื่อนไขรักแบบไม่มีข้อแม้รักโดยที่ไม่มีเหตุผลกำลังจะหมดลมหายใจจากเธอไปแบบไม่มีวันกลับผมเห็นเด็กชายคนนั้นน่ะเขาขยับปากเหมือนจะพูดอะไรบางอย่างแต่มันไม่มีเสียงแล้วเด็กชายคนนั้นก็ค่อยๆหลับตาลงพร้อมกับเริ่มหายใจแบบแผ่วเบาลงแผ่วเบาลงก่อนที่จะชักเกร็งไปทั้งล่างสัญญาณพยุงชีพดังลั่นเลยทั้งหมอทั้งพยาบาลต่างวิ่งกลูกันมาเพื่อพยายามยื้อชีวิตน้อยๆในทุกวินาทีที่พวกเขาเหล่านั้นจะทำได้แล้วผมก็เห็นวิญญาณของเด็กชายคนนั้นอีกครั้งนี้มาในชุดหล่อเลยเดินจูงมือมากับชายหนุ่มคนหนึ่งที่แต่งกายชุดสีดำสนิทแล้วก็ดูเป็นคนธรรมดาเด็กชายคนนั้นมาพร้อมกับอมยิ้มในมือพอเดินเข้ามาปุ๊บก็เอาอมยิ้มใส่ปากแล้วก็มองไปที่แม่ของเขาใบหน้าของเด็กดูเศร้าแบบเศร้ามากแล้วก็ยกมือขึ้นโบกมือบ๊ายบายพร้อมกับถูกผู้ชายคนนั้นจูงมือแล้วก็เดินไปผมสารภาพเลยว่าผมยืนร้องไห้อยู่ตรงนั้นได้แต่คิดว่าจะหาทางช่วยเหลือได้ไหมมันไม่มีเลยเหรอขอแค่ทางรอดแค่ 1% ต่อให้ครึ่ง%ด้วยผมจะทำและผมก็จะทำทันทีผมจะไม่ปล่อยให้เวลานั้นมันผ่านไปอย่างไร้คุณค่าทำทุกวินาทีให้มีคุณค่ามากที่สุดแล้วเสียงกลิ่งประตูหน้าบ้านก็เรียกสติผมกลับคืนมาพอผมได้สติผมก็เดินไปเปิดประตูหน้าบ้านเห็นเลยครับว่ามากันครบเลยอาจารย์แม่พี่ใหญ่พี่รองแล้วก็พี่นัททุกคนเขาตกใจเมื่อเห็นใบหน้าผมที่เปรอะไปด้วยน้ำตาแวบแรกคงคิดว่าผมจะต้องฆ่าตัวตายแน่ๆเลยแต่พอผมเล่าให้ฟังในสิ่งที่ผมเห็นทุกคนก็พาจะร้องไห้ตามผมไปกันหมดนะคำแรกที่แม่พูดกับผมคือหิวไหมลูกแม่ทำของกินมาเพียบเลยนะคือผมเหลือบไปเห็นคืออย่างก็จะมาปิกนิกกันอย่างนั้นผมจำได้แม่นเลยว่าวันนั้นแม่ทำซุปหลังนกชามยักษ์ให้ผมตุ๋นกับยาจีนที่ช่วยบำรุงใส่เห็ดเป๋าฮื้อด้วยมันอร่อยกลมกล่อมมากๆหอมน้ำซุปที่ทั้งเคี่ยวทั้งตุ๋นเนี่ย24 ชั่วโมงเต็มๆอาจารย์กับแม่ทำเหมือนกับว่าผมเป็นลูกชายคนสุดท้องกันเลยพี่ใหญ่ก็เช่นกันทั้งคู่เลยทั้งพี่ใหญ่ทั้งพี่รองนั่งคอยดูแลผมคุยนู่นคุยนี่คือวันนั้นอยู่กันแบบอบอุ่นทั้งครอบครัวกันจริงๆแล้วอาจารย์ก็มาบอกผมว่าอาจารย์จะไม่อยู่นะอาจารย์จะไปแสวงบุญที่อินเดียเอาแม่ไปด้วยนะไปคราวนี้น่าจะนานคงเกือบเดือนละอยากให้ผมไปด้วยจะได้พักผ่อนกันบ้างผมบอกอาจารย์ว่าผมคงทิ้งงานไปนานๆแบบนั้นคงไม่ได้แล้วครับและอาจารย์ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะและผมก็ขออาจารย์อีกอย่างหนึ่งในช่วงที่อาจารย์ไม่อยู่ผมขอให้อาจารย์ช่วยปิดการมองเห็นของผมได้ไหมอาจารย์ถึงกับเงียบไปนานพอดูนะก่อนที่จะบอกผมว่าคิดให้ดีๆนะถ้าเราเห็นเรายังพอรู้ได้ว่าเขาอยู่ตรงไหนยังหาทางหลีกเลี่ยงได้หรือว่าช่วยเหลือกันแบบเล็กๆน้อยๆกันไปก็ได้อย่างในทุกครั้งตอนที่อาจารย์ไม่อยู่ถ้าคิดดีแล้วอยากจะพักไม่ต้องการเห็นหรือว่ารับรู้เรื่องราวต่างๆอีกแล้วอาจารย์ก็จะทำให้และอาจารย์ก็บอกว่าเย็นเนี่ยให้ผมไปที่บ้านไปหาอาจารย์ที่บ้านผมไปถึงบ้านอาจารย์น่าจะเกือบทุ่มหนึ่งนะเห็นที่แท่นหน้าปู่จัดดอกไม้เครื่องเส้นชุดเล็กถวายปู่องค์เดียวจากนั้นอาจารย์ก็เรียกให้ผมสวดมนต์ไหว้พระต่อด้วยการท่องพระเวทเป็นแบบทั้งเล่มเลยจากนั้นอาจารย์ก็เอามีดหมอมากดเบาๆที่ตรงกลางกระหม่อมผมแล้วก็เป่ามนต์ลงพระเวทกลางกระหม่อมผมอย่างแรกที่ผมรู้สึกเลยนะคือในวูบแรกเลยผมรู้สึกว่าผมปวดหัวจี๊ดขึ้นมาทันทีตามด้วยความมึนแบบมันงงบวกกับปวดหัวจี๊ดนั่นแหละอย่างกับผมเป็นไมเกรนเลยและอาจารย์ก็บอกว่ามันดึกแล้วไม่อยากให้ผมขับรถนอนตรงนี้แหละพรุ่งนี้ไปส่งอาจารย์ขึ้นเครื่องไปอินเดียด้วยนะผมบอกเลยว่าคืนนั้นผมหลับสนิทแบบมากๆเลยหลับแบบลึกสุดๆเป็นการหลับที่ผมไม่ได้รู้สึกแบบเนี้ยมาหลายปีแล้วนะพอตื่นขึ้นมามันสดชื่นอย่างบอกไม่ถูกเลยอาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้รู้สึกแบบนี้มานานมากๆแล้วแบบที่ว่าไม่มีพลังงานบางอย่างมารบกวนหรือมีภาพบางอย่างติดอยู่ในหัวหรือ
ฝันอะไรแบบแปลกๆแบบว่ามันไม่ปฏิปต่อกันตอนที่ผมส่งอาจารย์กับแม่และศิษย์พี่ทั้งสองเสร็จแล้วอยู่ๆความคิดแผลงๆมันก็แวบเข้ามาในหัวผมคือในเมื่อไม่มีใครอยู่กับผมสักคนเลยผมก็เลยคิดว่าผมจะไปพักผ่อนที่เกาะเงียบๆคนเดียวสักพักหนึ่งดีกว่าอยู่แบบติดเกาะได้ยิ่งดีเลยผมก็เลยรีบกลับไปที่คอนโดของผมแล้วก็โทรจองรีสอร์ทบนเกาะที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักและไกลจากกรุงเทพมากๆและยังเป็นสถานที่ที่ทุกคนไม่คาดคิดแน่ๆที่นั่นคือเกาะมุกจังหวัดตรังเป็นเกาะที่มีคนอยู่ไม่เยอะเท่าไหร่ทำเลที่ตั้งอยู่ที่หัวแหลมซึ่งยื่นออกไปจนสุดปลายเกาะเลยจะมีแนวชายหาดที่รีสอร์ทมันอยู่ตรงนั้นนะคือเราเห็นทะเลทั้งสองด้านนะทุกห้องมองเห็นวิวทะเลแบบเต็มๆไม่มีอะไรมาบดบังสายตาเลยตัวที่พักเป็นวิลล่าทรงไทยสุดหรูมีระเบียงที่มาพร้อมกับเก้าอี้เดย์แบร์ที่นั่งชิลชมวิวทะเลใต้ร่มเงาของต้นมะพร้าวเรียกได้ว่าที่พักมันเป็นที่พักในฝันของผมเลยทีเดียวผมก็เลยจองและก็เดินทางวันรุ่งขึ้นเลยซึ่งผมยังคงสงบในการเห็นภาพไม่มีอะไรนอนหลับลึกมากๆหลับสบายสุดๆตอนเช้าตื่นไปขึ้นเครื่องบินไปตรังลงเครื่องขึ้นรถลงเรือสบายๆก็ถึงเกาะมุกสวรรค์ของผมแล้วแต่หลังจากที่กินอาหารค่ำแบบบุฟเฟ่ทะเลอินเตอร์กุ้งล็อบสเตอร์กุ้งแม่น้ำอบเนยตัวขนาดโลหนึ่งบีฟเวลลิงตัน1ชิ้นซี่โครงแกะย่างกับซอสชินี่คือขอบอกเลยว่ากินจนไม่มีที่ว่างในกระเพาะแล้วเหมือนพนักงานจะมาบอกผมว่าบุฟเฟ่เนี่ยเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้มันจะเข้าโลซีซั่นแล้วที่เนี่ยจะไม่มีแขกพักนอกจากผมเพียงคนเดียวเท่านั้นนั่นก็เป็นสิ่งที่ผมต้องการอยู่แล้วนะแต่ว่าอาหารจะจัดให้ผมเพียงคนเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นเย็นเนี่ยจัดหนักแบบสุดๆพออิ่มแบบกินไม่เข้าแล้วล่ะผมก็เข้านอนแบบอิ่มๆที่นอนนิ่มๆแอร์ช่ำๆวูบเดียวหลับเลยเช้าวันนั้นผมตื่นมา7 โมงกว่าพร้อมกับความเงียบสุดๆจากนั้นตอน8 โมงพนักงานก็เอาอาหารเช้ามาให้แล้วผมก็พบว่าที่รีสอร์ทเนี่ยไม่มีใครอยู่เลยมันเงียบวังเวงเหมือนเป็นเกาะล้างเลยซึ่งผมต้องการอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับจากนั้นผมก็นอนต่อจนบ่าย 3มีพนักงานโทรเข้ามาทางโรงแรมได้เตรียมทริปการดำน้ำตื้นไว้ให้ผมต้องการจะไปหรือเปล่าไปสิครับผมกลับมาช่วงเย็นๆแล้วมันก็มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับผมบรรยากาศเดิมๆก็เริ่มกลับมาหาผมอีกครั้งแล้วมันก็เริ่มต้นชัดเจนเมื่อผมปิดไฟแล้วก็นั่งดูทีวีในห้องบรรยากาศมันเงียบมีแต่เสียงคลื่นกระทบฝั่งกับเสียงลมหายใจของผมเพียงเท่านั้นและผมก็รู้สึกว่าตัวผมไม่ได้อยู่คนเดียวเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างจ้องผมอยู่แต่ว่าผมแค่มองไม่เห็นแต่ผมสัมผัสได้คือตอนนั้นผมวูบหลับไปตอนดูทีวีแล้วผมก็รู้สึกตัวจากเสียงแว่วๆของคน2 คนคุยกันมันแว่วดังมาจากวิลล่าที่อยู่ข้างๆกันนั่นแหละเป็นเสียงคนคุยแบบว่าพึมพำฟังไม่รู้เรื่องว่าพูดอะไรผมค่อยๆลืมตามองดูรอบๆห้องซึ่งกำแพงของวิลล่าที่อยู่มันเป็นกระจกใสๆที่มีม่านขาวปิดอยู่โดยรอบมันก็เลยทำให้ผมเห็นเลยว่ามันมีเงาดำๆเคลื่อนที่อยู่ที่ห้องวิลล่าฝั่งตรงข้ามใกล้ๆกันแล้วเหมือนกับว่าเขาเห็นว่าผมไปแง้มม่านดูอยู่ๆเงาทั้งคู่ก็หายไปเลยพอเงานั้นหายไปก็มีเสียงเหมือนกับอะไรบางอย่างที่เคลื่อนไหวไปมาแบบว่าเร็วมากแล้วก็มีเสียงหมาเห่าดังขึ้นมา1 ครั้งต่อด้วยเสียงหมาหอนอีกหลายตัวคือมันหอนตามๆกันมาผมบอกเลยว่าเสียงของมันทำเอาผมวูบไปทั้งตัวเลยพักหนึ่งหลังจากที่เสียงหมาหอนหายไปแล้วความรู้สึกแบบเดียวกันกับเรื่องปอบกับกระสือมันผสมกันเลยผมรีบกลับมานั่งที่เดิมเลยแล้วมาพร้อมกับผ้าห่มคือตอนนั้นผมนั่งอยู่ที่กลางวิลล่าแบบคนเดียวง่วงนอนมากๆวูบหลับสับประงกไปหลายครั้งแล้วผมเปิดไฟแบบทั้งในห้องทั้งระเบียงรอบๆบังกะโลเปิดไฟไหนได้ก็เปิดหมดจากนั้นเพียงแค่พักเดียว
ฝนเม็ดหนาๆก็ตกลงมาแล้วมันก็ค่อยๆเกิดฝ้าที่กระจกไปว่ารอบวิลล่ากันเลยจนผมมองไม่เห็นด้านนอกคือมันแทบจะไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่ามันทั้งมืดด้วยฝนตกด้วยสัญญาณทีวีมันไม่มีแล้วภาพหน้าจอมันล้มไปแล้วไฟมันเริ่มติดดับแบบเป็นระยะผมก็ยังคงนั่งอยู่ที่เดิมด้วยความรู้สึกเดิมที่ว่ามันมีอะไรบางอย่างแอบจ้องมองผมอยู่แทบจะในทุกวินาทีเลยที่ผมอยู่ในห้องนั้นและพอผมลุกขึ้นเพื่อไปปิดทีวีที่เครื่องเพราะว่าผมหารีโมทไม่เจอผมก็รู้สึกเลยว่ามีอะไรบางอย่างมันผ่านหลังผมไปแวบๆถ้าจะมากันแบบนี้นะให้ผมเห็นยังดีกว่ามันหนักกว่าทุกครั้งที่ผมสามารถเห็นภาพได้อีกนะตอนผมขึ้นมานั่งเอนหลังอยู่บนเตียงคือไม่กล้านั่งที่โซฟาคนเดียวแล้วผมห่มผ้าแบบว่าพร้อมจะคุมโปงได้ในทุกวินาทีเลยแล้วมันก็มีเสียงก็แก๊กอยู่ตรงส่วนห้องครัวนะเป็นเสียงแบบการน้ำร้อนที่มันขยับเองมันเหมือนกับว่าใครไปกระแทกที่ฐานมันแล้วเสียงแก้วกระทบกันเบาๆกุ้งกิ้งเหมือนมีคนเอามือไปสะกิดแก้วให้มันกระทบกันเหมือนกับว่าจะบอกว่าฉันอยู่ตรงนี้นะและก็ตู้เก็บเสื้อคลุมอาบน้ำเสื้อคลุมมันไหวได้เองเหมือนกับว่ามีคนกำลังเลือกเสื้อคลุมอาบน้ำยืนอยู่ตรงมุมนั้นนั่นแหละอยู่ไฟฟ้าก็ดับลงผมสะดุ้งขึ้นมานั่งเลยผมนั่งอยู่ท่ามกลางความมืดมองไปรอบๆห้องมันก็เลยทำให้ผมเห็นเงาดำๆชัดเจนแล้วว่าเป็นหญิงหนึ่งชายหนึ่งและที่สำคัญคือมายืนด้อมมองอยู่ที่ระเบียงวิลล่าของผมและก็ทิ้งรอยมือลากยาวเป็นทางเอาไว้ที่กระจกเหมือนกับว่าทั้งคู่มาแอบมองดูว่ามีคนอยู่ในห้องหรือเปล่าแค่เสี้ยววินาทีเดียวอยู่ฝักบัวก็เปิดเองน้ำจากฝักบัวพุ่งออกมาอย่างแรงแล้วมันก็มีเสียงเหมือนกับว่ามีคนอยู่ในห้องน้ำนะเพราะมันมีเสียงก็แก๊กอยู่ในนั้นก่อนที่เสียงชักโครกกดน้ำจะถูกกดลงน้ำไหลลงโถชักโครกมันดังขึ้นมาไล่หลังกับเสียงฝักบัวแค่วินาทีเดียวเองนะมันก็ทำให้ผมสติแตกได้เลยพอผมหันกลับไปดูที่กระจกรอบๆห้องบริเวณระเบียงเงานั้นก็ค่อยถอยหลังจากกระจกแล้วก็ค่อยๆหายไปผมบอกเลยว่าผมไม่รู้จะทำยังไงดีแล้วแต่ก็นึกขึ้นได้ว่าเราไม่เห็นภาพมองไม่เห็นแต่ว่าเรายังคงไล่พระเวทได้นี่นาผมก็เริ่มเลยครับด้วยการเดินถาดก่อนที่จะตามด้วยพระเวทต่างๆตามลำดับและเมื่อผมไล่พระเวทจบครบทุกบทเท่าที่ผมจะจำได้ไฟฟ้าก็มาความสว่างมันพลึบขึ้นมาทั้งห้องเลยทำให้ผมเห็นเลยว่าไม่มีอะไรแล้วเสียงต่างๆมันก็เงียบกริบขนาดฝักบัวที่เปิดน้ำอยู่มันยังหยุดไหลไปเลยแต่ผมก็ไม่มั่นใจนะว่ามันจะมาอีกหรือเปล่าผมก็เลยนั่งอยู่บนเตียงที่เดิมดูสถานการณ์รอบๆก่อนสักพักหนึ่งมันน่าจะดีกว่านะแล้วก็จริงๆด้วยคือผมเผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้อีกรู้เพียงแต่ว่าฝนกันหน่ำลงมาอย่างหนักมันหลับสบายจริงๆแต่แล้วสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกตัวอีกครั้งก็คือผ้าห่มที่ผมกำลังห่มอยู่นั้นมันมีแรงดึงที่แรงมากๆคือผมโดนกระชากผ้าห่มให้ลงไปกองอยู่กับพื้นผมสะดุ้งตกใจมากกับสิ่งนี้ที่มันเกิดขึ้นกับผมโดยที่มองไม่เห็นอะไรเลยเพียงแต่รู้ว่าเหมือนกับมีอะไรวูบผ่านผมไปเพียงเท่านั้นทีนี้เครียดจัดเลยนี่พระเวทของปู่ของอาจารย์มันไม่ได้ผลเหรอผมถึงกับขนลุกไปทั้งตัวเลยผมก็เลยแทรกตัวเข้าไปในผ้าห่มของโรงแรมที่เขาทำเตียงไว้นั่นแหละครับแล้วทุกอย่างมันก็สงบลงอีกครั้งแต่ไฟฟ้านะครับยังคงติดดับอยู่อย่างนั้นผมก็เลยพยายามรวบรวมสติเท่าที่ผมพอจะมีแล้วก็บังคับตัวเองให้หลับซึ่งก็เหมือนอย่างเคยผมวูบไปตอนไหนแบบไม่รู้ตัวอีกแล้วแต่สิ่งที่ทำให้ผมตื่นขึ้นในครั้งเนี้ยมันรุนแรงมากแบบว่าแทบจะเอาชีวิตไม่รอดในวูบแรกที่ผมรู้สึกตัวก็เพราะว่าผมได้ยินเสียงลมหายใจที่ข้างหูซ้ายที่มาพร้อมกับความเย็นเจี๊ยบเลยจากนั้นผมก็รู้สึกว่าหนักตรงกลางหน้าอกแล้วความเจ็บจากของแหลมมันกดลงที่ลำคอมันเหมือนกับว่าเป็นอุ้งเท้าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเพราะว่ามันเล็กๆผมบอกเลยว่าผมไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัวหรือว่าลืมตาแต่ผม
ผมรู้สึกว่าเสียงฝนตกมันเงียบไปแล้วเพราะผมได้ยินแต่เสียงขู่เหมือนกับคำรามในลำคออยู่ในวิธีนั้นผมคิดอย่างเดียวคือผมต้องตายแน่ๆเลยผมยังไม่ได้ตอบแทนบุญคุณของพ่อกับแม่และไหนจะอาจารย์กับแม่ผู้มีพระคุณกับผมอีกล่ะผมยังไม่ได้ตอบแทนบุญคุณอะไรพวกท่านเหล่านี้เลยพอมีสติปัญญาเริ่มเกิดความกลัวนั้นหายไปเหลือเพียงแต่ว่าผมต้องสู้กับมันไม่ว่ามันจะเป็นตัวอะไรผีสางนางไม้อะไรก็ช่างผมจะไม่ยอมตายแบบที่เรียกว่าหมองูตายเพราะงูคนที่เรียนพระเวทตายเพราะผีอาจารย์ไม่มาปู่ไม่มาตนย่อมเป็นที่พึ่งแห่งตนแล้วผมก็ลืมตาขึ้นคือลืมตาพร้อมๆกับไฟมาพอดีเลยแสงสว่างขึ้นในวินาทีเดียวกันที่ผมลืมตาเลยทำให้ผมเห็นสิ่งที่กดทับผมอยู่อย่างชัดเจนเลยร่างของมันเป็นสัตว์ที่มีขนสีพื้นเป็นเทาอ่อนๆลายที่ตัวเป็นสีดำสนิทสลับกันเป็นทางยาวไปจรดหางของมันหัวของมันนั้นค่อนข้างกลมและโตดวงตาสีพื้นออกจะเป็นสีฟ้าและตาดำเป็นจุดขนาดใหญ่สีดำสนิทแล้วผมก็ได้รู้ว่ามันคือแมวอเมริกันช็อตแฮร์ตัวอ้วนม่ำเลยขึ้นมาเลียหน้าผากผมพอมันเห็นว่าผมตื่นขึ้นแล้วมันก็จ้องหน้าผมแล้วมันก็ทิ้งตัวลงนอนข้างผมเลยแต่ว่ามันมาจากไหนกันเนี่ยนี่เราหลอนไปเองเหรอตั้งแต่2 ทุ่มนิดๆจนนี่มันเข้าไปตี 3กว่าแล้วนะแล้วนี่ผมขาดสติขนาดนั้นเลยเหรอผมนอนขำตัวเองอยู่ยันเช้าเลยคือตลกตัวเองที่ว่าจิตคิดฟุ้งซ่านหลอนตัวเองแบบบ้าๆอย่างที่อาจารย์บอกไว้สติมาปัญญาเกิดจริงๆพอเช้ามืดผมออกไปนั่งกินกาแฟที่บริเวณหน้าระเบียงกับเจ้าแมวอเมริกันช็อตแฮร์ร่างยักษ์อยู่หน้าวิลล่าโดยที่มันนอนที่พุงอย่างสบายใจแบบว่านอนหงายผึ่งเลยแล้วผมก็ได้รู้ว่าเจ้าแมวอเมริกันช็อตแฮร์เนี่ยเป็นของใครคือเป็นของเชฟชาวอิตาลีประจำรีสอร์ทนั่นเองที่เมื่อคืนเขาออกมาเดินตามหาเจ้าอันโตนิโอแมวอเมริกันช็อตแฮร์เจ้าของความหลอนที่ทำให้ผมได้บรรลุอย่างท่องแท้ในเรื่องของความหลอนเชฟดีใจมากถึงกับร้องไห้เลยและเชฟก็บอกว่าเขาเลี้ยงเจ้าอันโตนิโอเพราะภรรยาเขาอยากได้พอภรรยาเขาเสียชีวิตไปด้วยโรคมะเร็งก็เหลือแต่มันนั่นแหละที่หล่อเลี้ยงชีวิตของเขามาจนเขาอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้เชฟดีใจมากถึงขนาดกอดผมแบบทั้งน้ำตาเลยนะแล้วก็บอกว่าให้ผมรออยู่ตรงนี้ห้ามไปไหนเด็ดขาดเชฟหายไปสักพักหนึ่งแล้วก็กลับมาพร้อมกับของต่างๆมากมายเพื่อเอามาทำเส้นเชฟตูชินีชีสวิวทำเส้นสดๆกันเลยแล้วก็นำไปคลุกกับชีสก้อนโตๆจนมันฉ่ำแล้วก็มันหอมชีสมากๆแล้วก็นำเนื้อกุ้ง lobster แบบทั้งตัวเลยไปคลุกกับชีสก่อนที่จะวางบนเส้นเชฟตูชินีที่คลุกชีสแล้วก็ตามด้วยการราดซอสครีมเห็ดทัฟเฟิลด้วยสำหรับจานเนี่ยมันไม่มีคำบรรยายบอกได้แต่ว่ามันอร่อยเกินกว่าคำว่าอร่อยเชฟบอกเสริมอีกว่าเมนูนี้เนี่ยภรรยาเขาชอบมากๆแล้วเขาก็ไม่เคยทำอีกเลยตั้งแต่ภรรยาเขาจากไปหลังจากที่ผมเกรงใจสุดๆก็กินไปแค่3 จานผมก็จากเกาะมุกในเช้าวันต่อมาด้วยจิตใจที่ผมคิดว่าผมพร้อมแล้วนะพร้อมที่จะเผชิญกับเรื่องราววุ่นวายพอลงเครื่องที่กรุงเทพผมก็เปิดโทรศัพท์เครื่องรีสตาร์ทอยู่แป๊บหนึ่งแค่วินาทีเดียวความวุ่นวายก็เข้ามาแบบเข้ามาพุ่งตรงเลยน้องอายโทรเข้ามาแล้วก็พูดไม่หยุดผมจับใจความได้ว่าเธอบอกว่ามีหลายคนเป็นห่วงมากติดต่อและผมอะไรประมาณนั้นแหละแต่สรุปได้ว่าเธอต้องการให้ผมมาช่วยเธอขนของที่คอนโดหน่อยได้ไหมเธอได้ห้องที่ถูกมากๆเลยอยู่ถัดขึ้นไป3 ชั้นคือชั้น6ผมก็เห็นว่ามันก็ไม่มีอะไรนะก็เลยตอบตกลงไปแต่ผมบอกก่อนนะว่าผมขอไปช่วงบ่ายๆนะขอเอาของไปเก็บก่อนซึ่งการไปที่คอนโดของน้องอายครั้งเนี่ยทำให้ผมได้รู้ความจริงอะไรบางอย่างตอนเดินเข้าไปที่คอนโดมันกลับมีภาพบางอย่างเข้ามาหาผมภาพนั้นเป็นภาพของผี2 ตายายนั่งกินเครื่องเส้นที่วางอยู่ใต้เสาไฟฟ้าใกล้ๆกับคอนโดยายใส่เสื้อคอกระเช้ากับผ้าถุงสีดำสนิทส่วนตา
ไม่ใส่เสื้อมีเพียงกางเกงขากล้วยที่มันเป็นแบบขาสั้นน่ะและที่พุงก็มีแค่ผ้าขาวม้าพันเอาไว้แค่นั้นทั้งสองกำลังนั่งยองๆอยู่ยัดอาหารในกระทงเข้าปากอย่างเร่งรีบเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันมีหมาตัวหนึ่งที่กำลังก้มหน้ากินข้าวของในกระทงเดียวกับตายายคู่นั้นอยู่ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรแต่พอตอนที่ผมช่วยน้องอายขนของแบบค่อยๆทยอยขึ้นไปที่ห้องใหม่ชั้น6อันเนี้ยมาเป็นแบบภาพเคลื่อนไหวเลยเป็นภาพห้องซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นห้องข้างๆนะเพราะว่ามันไม่มีใครอยู่สภาพเหมือนห้องที่มีคนย้ายออกไปแล้วคือผมเห็นมันเป็นศพหญิงในชุดพยาบาลแขวนคอตายกับตัวเกี่ยวพัดลมเพดานที่อยู่กลางห้องร่างของเธอนะเริ่มเน่าคือสีผิวมันเปลี่ยนกลายเป็นสีม่วงเข้มแล้วก็คล้ำแล้วมันมีน้ำเมือกใสๆเคลือบผิวแบบฉ่ำเยิ้มหยดลงพื้นเลยก็ว่าได้แต่ว่าร่างของนางพยาบาลนั้นหมุนไปรอบๆแล้วผมก็เลยเห็นชายคนหนึ่งเป็นชายทรงแบบคนไทยโบราณลักษณะนุ่งโจงสีแดงตัวเดียวผิวกายที่ดำสนิทและสภาพผิวมันเหมือนก้อนหินชายคนนั้นยืนมองมาที่ร่างของพยาบาลที่แขวนอยู่คนนั้นมันเป็นจังหวะที่เธอหมุนมาพอดีแล้วก็ลืมตาขึ้นดวงตาสีดำสนิทไม่มีตาขาวแต่แสดงถึงความหวาดกลัวเมื่อเห็นชายคนนั้นยืนจ้องเธออยู่แล้วชายไทยโบราณคนนั้นก็ถลึงตาพร้อมๆกับอ้าปากออกแล้วดวงตาของเขาก็กลายเป็นสีแดงสดๆเลยจากนั้นวิญญาณที่ผูกคอตายของนางพยาบาลก็เหมือนกับว่าจะมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างแล้วร่างก็สลายเป็นผงสีเทาเข้มๆลอยไปตามแรงดูดไหลเข้าไปในปากของชายไทยคนนั้นมันทำให้ผมมั่นใจเลยว่าชายที่นุ่งโจงสีแดงนั่นก็คือหุ่นพยนต์เพราะหุ่นพยนต์นั่นจะเสพวิญญาณเป็นอาหารอยู่แล้วและผมก็หลุดผวังค์จากการเห็นภาพแล้วคิดได้ว่ามันต้องเป็นอย่างที่ผมคิดเอาไว้ในใจแน่เลยแต่กลายเป็นว่าสิ่งที่ผมเห็นอยู่ตรงหน้าก็คือตากลมๆแบ๊วๆที่จ้องผมอยู่แล้วผมก็คิดได้ว่าอาจารย์ไม่ได้ปิดการมองเห็นของผมหรอกนะแต่ว่าอาจารย์คงส่งหุ่นพยนต์มาตามผมคอยเก็บกินพวกวิญญาณเล่ร่อนต่างๆที่มารบกวนผมนั่นเองผมว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆ Orca Story ซีซั่น 2 EP ที่ 91 หลอนสิ่งที่ผมได้จากเรื่องนี้คือสัจธรรมอย่างหนึ่งที่ผมบรรลุแล้วก็คือสิ่งที่มองไม่เห็นไม่ใช่ว่าจะไม่มีสายลมถึงแม้จะมองไม่เห็นใช่ว่าจะไม่มีบุญบาปก็เหมือนกับสายลมอยู่รอบๆตัวเราเสมอการเชื่อว่ามีสายลมนั้นไม่ได้ให้เชื่อแบบเรื่องงมงายในสิ่งที่มองไม่เห็นแต่ให้พิจารณาด้วยปัญญาของตนเองตามคำสอนของพระองค์ซึ่งคำตอบนั้นมันอยู่ที่ตัวท่านเองผมได้คำนี้มาจากปกหลังของหนังสือธรรมะที่วางอยู่ที่คาเฟ่บนเกาะมุกตอนที่ผมกำลังรอเรือมารับก็บอกแล้วว่าตอนนี้มันเครียดจริงๆเพราะหลังจากที่ผมกลับมาได้ 2-3 วันแล้วรีเซพชันที่รีสอร์ทบนเกาะมุกโทรมาหาผมเพื่อบอกอะไรบางอย่างตอนแรกผมคิดว่าผมลืมของหรือเปล่าแต่พอคุยมาคุยไปแล้วเนี่ยเขาโทรมาคุยเรื่องเจ้าอันโตนิโอมันเดินหาผมรอบรีสอร์ทแต่ว่ามันไม่ได้เดินเฉยๆนะครับมันเดินไปห้องร้องงาวทั้งคืนและก็พยายามจะเข้าไปในห้องพักทุกห้องของแขกแบบทุกวิลล่าเลยสร้างความวุ่นวายให้กับพนักงานแล้วก็แขกผู้มาพักอย่างมากเพราะตอนนั้นเริ่มมีผู้เข้ามาพักเยอะแล้วขนาดเชฟยังเอามันไม่อยู่เลยแล้วผมเป็นใครล่ะOrca Story สำหรับวันนี้สวัสดีครับ